วันหนึ่งถ้าเราเดินไปทำงานแล้วเจอหุ่นยนต์หน้าตาเหมือนคนกำลังทำงานแพ็คของยกของหรืองานต่างๆพี่น้องจะคิดยังไงน้อเรื่องเนี้ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วด้วยครับผมเพราะตอนเนี้ยยุคหุ่นยนต์ครองเมืองมันได้เริ่มอย่างเป็นทางการแล้วด้วยครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่องฟาศาสตร์ด้วยเด้อครับ เรื่องของเรื่องคือเขาบอกว่าตอนเนี้ยโลกเราเนี่ยได้มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแจ้งเกิดเหมือนตอน iPhone ออกวางจำหน่ายนะครับหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า iPhone Moment ครับผมย้อนไปปี 2007 ตอนที่ iPhone ออกมาใหม่ๆใครจะคิดว่ามันจะเปลี่ยนโลกจนถึงทุกวันนี้เราขาดมือถือกันไม่ได้แม่นบ่ครับพี่น้องทั้งเด็กหน่อยทั้งผู้ใหญ่ ขนาดแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนี่ยยังติดมือถือไหม ตอนเนี้ยหุ่นยนต์เรียนแบบมนุษย์หรือ humanoid robot ก็กำลังทำแบบนั้นอยู่ครับพี่น้องที่มันทำรอบนี้ได้จริงๆเพราะมี3สิ่งล้ำๆมาบรรจบกันพอดีเป๊ะครับอย่างที่1สมองอัจฉริยะหรือ VLA โมเดลครับแต่ก่อนเนี่ยหุ่นยนต์ต้องเขียนคำสั่งทีละบรรทัดทีละบรรทัดแต่เดี๋ยวเนี่ยเขาใส่สมอง AI แบบเดียวกับพวกแชทบอทล้ำๆเข้าไปในหุ่นยนต์มันดูภาพจากกล้องปุ๊บคิดเองปั๊บว่าจะหยิบจับอะไรและที่สำคัญที่สุดคือแรงแค่ไหนด้วยนะครับโดยไม่ต้องมีคนมาคุมนี่ถือว่าเป็นการอัปเดตความล้ำของพวกมันจากคลิปก่อนๆที่แอดเคยเล่าไปแล้วด้วยครับอย่างที่2บริษัทยักษ์ใหญ่เทสลาอะไรเนี่ยเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ในโรงงานมาเป็นปีๆแถมมี AI จำลองภาพให้หุ่นยนต์เนี่ยฝึกเรียนรู้ตลอด24ชั่วโมงสมองมันเลยโตไวมากครับพี่น้องอย่างที่3แต่ก่อนเนี่ยข้อต่อหุ่นยนต์ตัวหนึ่งราคาทำเป็นแสนเป็นล้านแต่ตอนเนี้ยพี่จีนเนี่ยเอาโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาปั๊มหุ่นยนต์ขายจนตอนเนี้ยบางบริษัทขายหุ่นยนต์ทั้งตัวแค่4-5แสนบาทเท่านั้นเองครับราคาพอๆกับรถเก๋งมือสองไปแล้วเด้อและอนาคตเนี่ยจะถูกลงไปอีกเหลือแค่ตัวละไม่กี่แสนบาทเท่านั้นเองครับผมโอ้แสดงว่าผู้เฒ่าแบบเฮาเนี่ยไก่ซิมี่หุ่นยนต์เนี่ยฝากไปซื้อของอยู่ตลาดละตัวเนี่ย ในอเมริกาตอนนี้มีหุ่นยนต์ที่ชื่อบ๊อบแฟรงค์และแกรี่ของบริษัทซิกเกอร์ AI พวกมันเดินทำงานในคลังสินค้าสลับกันไปชาร์จแบตเองทำงานต่อเนื่องกันเกิน60ชั่วโมงโดยแบบไม่หยุดพักแถมแบรนด์รถหรูอย่าง BMW และ Mercedes-Benz ก็เริ่มเอาหุ่นยนต์พวกเนี้ยไปช่วยประกอบรถยนต์ในโรงงานเรียบร้อยแล้วครับเด้อพี่น้องครับฟังดูมันก็น่าหวั่นๆอยู่เหมือนกันเป็นบ่ครับ ว่ามันสิมาแย่งงานพวกเขาเลยไหมแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งตื่นไปเด้อในระยะแรกเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยจะมาแทนที่งานประเภทงานหนักงานเหนื่อยงานเสี่ยงภัยที่คนไม่อยากทำเช่นงานคลังสินค้าร้อนๆคัดแยกกล่องทั้งคืนหรือล้างท่อสารเคมีก็ยังพอมีเวลาให้เตรียมตัวเนาะ แต่พอถึงปี 2030 มันจะเริ่มลามมางานทั่วไปเช่นทำอาหารฟาสต์ฟู้ดจัดของในห้างหรืองานก่อสร้างฉะนั้นวิธีรับมือคืออย่าไปแข่งออกแรงกับหุ่นยนต์นะครับเราต้องเรียนรู้หันมาหัดใช้ AI ฝึกสั่งการหุ่นยนต์หรือผันตัวไปทำงานที่ต้องใช้หัวใจและศิลปะในบริการที่หุ่นยนต์ทำไม่ได้เด็ดขาดต่อไปเนี่ยตลาดแรงงานในอนาคตจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับเด็กยุคใหม่เนี่ยต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมเทคโนโลยีด้วยครับทีนี้เราลองมาส่องดูโซเชียลเขาเมาท์มอยกันเรื่องนี้บ้างเด้อคอมเมนต์ที่1บอกว่าควบคุมจากระยะไกลถูกจับได้ขณะกำลังปรับกระบังหน้าเม้นนี้เหมือนจะยังไม่เชื่อสักเท่าไหร่ว่าฮิวแมนนอยด์ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเก่งได้โลขนาดนั้นเนาะคือคิดว่าน่าจะมีการบังคับด้วยรีโมทจากระยะไกลแอดว่าเรื่องเนี้ยฟังหูไว้หูเป็นการกลั่นกรองข่าวสารอย่างมีสติไว้ก็ไม่เสียหายเนาะพี่น้องคอมเมนต์ที่2บอกว่านี่ไม่ได้เหมือนช่วงเวลาแบบ iPhone นี่คือช่วงเวลาเหมือนของ Motorola Dynatac 8000X ในปี 1984 คือช่วงที่โทรศัพท์ส่งก้อนอิฐราคา 3,999 เหรียญและต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนาทีละ$1
วางจำหน่ายเป็นครั้งแรกเม้นเนี้ยก็มาให้ข้อมูลดึงสติอีกท่านเนาะว่าเฮ้อย่าเพิ่งอวยเรื่องนี้มากจนเกินไปหน่อยไหมแหมบัฟเบรกกันหน้าดูเนาะ เม้นที่3บอกว่าในเยอรมันปัญหาไม่ได้อยู่ที่พวกเขาหางานทำไม่ได้แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเขาเนี่ยหาคนที่อยากทำงานในค่าแรงขั้นต่ำไม่เจอต่างหากแอดว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากด้วยครับค่าแรงไม่แมทกับค่าครองชีพของคนใช้แรงงานเนี่ยไปมาเหมือนนายทุนเขาก็เลยแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะหาคนไม่ได้ก็จัดหุ่นยนต์มาทำให้ซะเลยคอมเมนต์ที่4บอกว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้เช่นโรงงานใช้งานง่ายกว่ารถยนต์ไร้คนขับมากในแง่ของกฎหมายข้อบังคับและการประกันภัยมันอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างรวดเร็วเม้นเนี่ยทำให้เห็นภาพปัญหาที่อาจจะตามมาหลังมีการแทนที่แรงงานคนครั้งใหญ่นะครับโอ้พี่น้องลองคิดเด้อโรงงานที่เคยใช้แรงงานคนทยอยเอาหุ่นยนต์มาใช้แทนถ้าค่อยๆทยอยแทนที่แบบคนเก่าออกไปอาจจะเป็นโดยการเกษียณหรือการขอลาออกเองเนี่ยแล้วค่อยเอาหุ่นยนต์มาแทนเนี่ยอันเนี้ยแอดว่าก็น่าจะพอหยวนๆเนาะแต่ถ้าโรงงานไหนแบบหักดิบเอาคนออกเลยแทนที่ด้วยหุ่นยนต์เยอะๆอันเนี้ยงานงอกแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงโรงงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นอันเนี้ยเขาใช้หุ่นยนต์เป็นส่วนใหญ่แน่ๆแต่มันก็จะไปกระทบกับเด็กจบใหม่ที่ทักษะไม่อัปเดตนะครับยังไงคงเลี่ยงปัญหาในการเปลี่ยนยุคสมัยไปได้เนาะพี่น้องเม้นที่5บอกว่าการได้ชมหุ่นยนต์ฟิกเกอร์ทำงานนั้นให้ความรู้สึกที่ล้ำสมัยและน่าสบายใจเม้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นอีกมุมที่เป็นความจริงเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานของหุ่นยนต์เนาะซึ่งแน่นอนมันก็มีผลต่อพวกเราทางอ้อมด้วยคือผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็จะได้รับสินค้าและบริการที่รวดเร็วมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับคอมเมนต์ที่6บอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมยังไม่มีการนำเสนอใดๆที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวระดับโลกเม้นเนี่ยก็น่าจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นแค่เรื่องเฉพาะกลุ่มเล็กๆที่ติดตามเหมือนจะบอกว่ามันยังไม่ใช่กระแสอะไรที่จะมาซัดโลกนะแอดก็ถือว่าเป็นการดึงสติให้เราอย่าตื่นตระหนกมากไปเด้อแต่ให้ถือเป็นสัญญาณไกลๆว่ามันกำลังจะมาแน่ๆให้พวกเราคนตัวเล็กๆเนี่ยเตรียมตัวรับมือไว้ดีๆเด้อสรุปคือหุ่นยนต์และ AI เนี่ยมันมาแน่ๆครับพี่น้องเปรียบสมัยก่อนเนี่ยที่เราเปลี่ยนจากใช้ควายไถนาเนี่ยมาเป็นใช้รถไถนาแทนนั่นแหละครับผมใครที่ปรับตัวยอมรับมันเอาขุมทรัพย์เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยผ่อนแรงในการทำมาหากินคนนั้นก็มีโอกาสไปต่อยาวๆครับส่วนใครที่ปฏิเสธแถมวิ่งหนีอีกเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในยุคเงินฝืดเคืองหายากแบบนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ